เราจะเดินไปหรือว่าไม่ได้เลย10 บาทครับ เราไปต่อเป็นฟุตเพจใช่ไหมแล้วเปิดคลิปตลกไปตลกหัวเราะ หัวเดียวอ่ะมาเล่นกล้องด้วยไปไหนตรงนี้ตุกละ5 บาทเองสูงมีแล้วนะครับ2 คนนี่นะ
เลี้ยวไหนไม่ต้องอยู่กับเดี๋ยวนะต้องอยู่ต้องอยู่เลยมาตะละละละแป๊ดชิวแป๊ดชิวแป๊ดชิว สวยมันจะลงไปถ่ายนี่เลยต้นกันอ่ะไปปวดหัวเลยไม่ค่ะ ไปดอยหลวงสุโขทัยหรือยังผู้หญิงก็น่าจะเต็มข้างในแล้วมั้งคือยังไง อุ้ยคืออันนี้สไตล์เฉพาะภาคตกไปเลยอะไรแบบนี้ว่าเขากางเต็นท์ไว้ตรงเนี้ยลงเหรอลงเหรอป้ายอยู่นี่ต้มยำไป
ขึ้นมาแล้วแบบเลยอ่ะจริงไปก่อน นี้ก่อนจะออกก็มากรอกจะได้ไม่ต้องยกไปใช่ใช่อันนี้หนูจะอันนั้นเอาไปกิน อยากจะได้บนผู้ขวดก็ได้เพจเขาขวด อันนี้เที่ยวก่อนนะครับมีเมียวะเดี๋ยวไปจับไปกันเลยจับไปแล้วก็วนมา ยืนหลังเรือ ยิงกันไหม ไอ้ฟง ออกแก้วเข้าไป ไม่กล้าบอกครับ ใช่ครับ อ๋อ ก็ถึงคืนก็ถึงก็ใช่บอกไปเล่นแต่จะเป็นลมต้องการ
ไม่เอาเป็นป่าอื่นไม่รู้ชอบหมดใช่ใช่ไม่ผ้ามันจะสวยมันก็ยังดังอยู่อ่ะพี่ก็เลย ล็อกก็ยัง ใช่ใช่พี่ก็เลยปกตินะ ก็เหนียวอยู่นานทนได้ครับ ไปเลยเรามีครอบครัวครอบครัวเอาอันนี้ไม่ต้องหาอะไรบ้างไม่ต้องฝ่ายปลั๊กไฟถ้ากินอันนี้ความกินนะ โอเคถูกไหมแล้วน้องหนูเอาอันนี้มันชื้นเพราะว่าน้ำค้างลงหรอน้ำค้าง ไม่ใช่โอเคกว่านี้เคยเรียบร้อย
วไงที่มันเป็นวิวสวยไหมน้องมาให้โชคสาธุเฮ้ยอันน่ะเลขที่ซื้อไปน่ะดูน้องจุดๆไว้เป็นยังไม่ได้เดินทางที่ตองบอกให้แถวเดียวคนเดิมอันนี้